สวัสดีค่ะชมเองนะคะวันนี้ชมก็จะมารีวิวการใช้ M Stamp ซื้อของจาก M Stamp ใช่ไหมคะที่เป็นโปรโมชั่นหนึ่งของ CPO แล้วก็เซเว่นที่เขาจัดให้กับลูกค้าซึ่งจะมีแบบเป็นสแตมป์เงินสดแล้วก็เป็น M Stamp แต่ว่าของชมนะสะสมเป็น M Stamp ค่ะแล้ววันนี้นะคะชมก็ได้ไปซื้อของมาบริการซื้อของของชมในวันนี้น่ะชมใช้ M Stamp แล้วก็แต้ม All Member ในการซื้อของแล้วเรามาดูกันนะคะว่าชมได้อะไรกันบ้างแล้วของ2ถุงนี้นะคะก็คือเป็นของที่ชมไปซื้อมาดูกันนะคะถุงแรกชมได้อะไรบ้างตาดานี่แบรนด์แบรนด์ทั้งนั้นเลยแบรนด์เจนยูรูทีนพลัสเป็นแบรนด์เจนยู1 ขวดเช็คออกไปแบรนด์เจนยูรูทีนพลัสขวดที่2แบรนด์เจนยูรูทีนพลัสขวดที่3แบรนด์เจนยูรูทีนพลัสขวดที่4นี่แบรนด์ซุปไก่สกัดอันนี้เป็นสูตรออริจินอลนะคะ1 2 3 4นี่ดีน่าไรเบอร์รี่สูตรน้ำตาลน้อยมีวิตามิน11ชนิดแปลก3ดีน่ากระบะน้ำตาลน้อยโอเมก้า369วิตามิน B12 สูงแล้วก็อันนี้แบรนด์เจนยูรูทีนพลัสกับที่5แบรนด์เจนยูเจนโปรผลิตภัณฑ์อาหารเสริม1 23เลดี้ลิ้นฉี่เลมอนนะคะผสมคาร์โบไฮเดรตวิตามินซีสูงมีคาเฟอีนด้วยนิดหน่อยหมดหรือยังเป็นบิวตี้จะได้บิวตี้รสแบคเคอเรนนะคะมีวิตามิน B1 B2 B6อันนี้ราคา15 บาทขนาดใหญ่ขึ้นนะคะปกติก็จะมีอันเล็กกว่านี้ซึ่งราคา10 บาทหมดหรือยังหมดแล้วนะคะตรงนี้ก็หมดแล้วนี่ของที่ชมได้ทั้งหมดยังไม่หมดมีโยเกิร์ต2 ถ้วยในตู้เย็นเอาไปใส่ตู้เย็นไว้แล้วนะคะจะมีโยเกิร์ตอีก2 ถ้วยด้วยแล้วก็ของทั้งหมดนี้เอาลองถ่ายดูสิคะว่าชมจ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่เวลาติ๊กต๊อกหมดเวลาทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นราคาทั้งสิ้น728 บาท728 บาทแล้วแลกด้วย M Stamp ด้วยนะโอ้โหแสดงว่าชมสะสมเยอะขนาดนั้นเลยเหรอไม่ค่ะจริงๆแล้ว M Stamp ของชมไม่ถึงหรอกM Stamp ของชมมีแค่500 กว่าบาทเองแต่ว่าชมมีสิทธิ์แลกซื้อแล้วสิทธิ์แลกซื้อแลกอะไรบ้างนะคะก็มาดูที่ชมแลกไปก็จะมีแบรนด์เจนยูอันนี้จับคู่ได้หรือว่าจะเป็นสีเดียวกันก็ได้อันนี้ชมจับคู่มานะคะ2 ชิ้นแบบนี้จากปกติราคา2 ชิ้น84 บาทแล้วชมก็ได้ในราคา70 บาทแถมยังเป็นสมาชิกAll Member ด้วยก็จะได้ในราคาแค่เพียง69 บาทดูดิแล้วก็นี่แบรนด์ซุปไก่จับคู่เหมือนกันแบรนด์ซุปไก่จับคู่2 ชิ้นนี้นะคะจากในราคาปกติทั้งหมด74 บาทชมก็แลกมาได้เหมือนกันในราคา60 บาทแถมเป็น All Member อีกก็เหลือแค่59 บาทเฮ้ยคิดดูดิเป็นไงล่ะแล้วก็มีเจเล่บิวตี้เจเล่บิวตี้แบบนี้นะคะปกติชิ้นละ15 บาท2 ชิ้นก็จะ30ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยชมก็ใช้สิทธิ์แลกซื้ออีกเหมือนกันสิทธิ์แลกซื้อก็จะเหลือแค่เพียง2 ชิ้น25 บาทอันนี้ได้69อันนี้ได้
592อันนี้ได้25แล้วก็อันนี้ก่อนอันนี้ Lady นะคะ Lady เป็นโปรโมชั่นจับคู่2ขวดจากปกติราคาขวดละ15 บาท2ขวด30ก็ได้ราคาลดเหมือนกันเป็นจับคู่โปรโมชั่นจับคู่2ชิ้นถูกกว่าก็คือได้ในราคา25 บาท25 บาทแล้วก็มาอันนี้ดีน่าไม่ว่ารสชาติไหนก็ได้นะคะจะเป็นดีน่าตัวนี้หรือว่าดีน่าตัวนี้ก็ได้ในราคาปกติเนี่ยถ้าแพ็คนี้นะคะก็จะราคา36 บาทดีน่าแพ็คนี้3กล่อง36 บาทแต่ว่าวันนี้ชมใช้สิทธิ์อีกแล้วจ้าจากราคา36ชมก็จ่ายเพียงแค่30 บาทแถมเป็น All Member อีกก็เหลือแค่29 บาทจ้าแล้วก็ยังมีโยเกิร์ตดัชชี่นะคะ2ชิ้นจับคู่เหมือนกันจากราคาปกติถ้วยละ14 บาท2ถ้วย28 บาทใช่ไหมแล้วชมก็ใช้สิทธิ์แลกซื้อเหมือนกันก็เหลือ20 บาทรวมของทั้งสิ้นทั้งหมดนี้นะคะรวมกับโยเกิร์ตดัชชี่ในตู้เย็นด้วยมูลค่าทั้งหมด728 บาททั้งหมด728 บาทใช่ไหมแล้วทีนี้ชมก็ใช้สิทธิ์แลกซื้อใช้สิทธิ์แลกซื้อด้วยใช้ส่วนลดของ All Member ด้วยสมาชิก All Member ด้วยแล้วทีนี้สรุปรวมทั้งหมดชมก็ได้ส่วนลดไปทั้งสิ้น137 บาท25 สตางค์จากจาก728 บาทลบ137 บาท25 สตางค์ก็เหลือ590 บาท75 สตางค์ทีเนี้ยชมก็ใช้ M Stamp ที่ชมมีใช่ไหม M Stamp ที่ชมมีทั้งหมด573 บาทหักลบไปจาก590มีส่วนลดด้วยใช้ M Stamp ด้วยจ่ายไปทั้งหมดที่ต้องจ่ายเงินสดแค่17 บาท75 สตางค์จ้าเฮ้ยโอ้โหได้เยอะมากเลยนะใช้จ่ายมากเยอะมากเลยเป็นของแพงแต่ว่าจริงๆแล้วเราจะได้ของเยอะกว่านี้แต่ว่าทีเนี้ยของที่เราซื้อมันก็จะเป็นพวกแบรนด์ใช่ไหมล่ะของบำรุงสุขภาพมันก็จะได้ประมาณนี้แต่ว่าราคามันสูงแล้วคราวเนี้ยเขาจะให้ชมจ่ายเงินสดเพิ่มอีก17 บาท75 สตางค์ใช่ไหมแล้วบอกว่าเฮ้ยหนูเป็น All Member นะคะแล้วก็เขาบอกว่าคุณมีสิทธิ์นะคุณมีแต้มอยู่นะคุณจะใช้แต้มของคุณเลยไหมคะแล้วโอเคใช้แต้มเลยแล้วแต้มนั้นก็ใช้ไป 1,500 แต้มแล้วซึ่ง 1,500 แต้มเนี้ยแลกเป็นเงินสดได้15 บาทเฮ้ยจาก17 บาท75 สตางค์ที่ต้องจ่ายเป็นเงินสดใช่ไหมใช้แต้มเพิ่มไปอีก 1,500 แต้มหักลบไปอีก15 บาทจ้าสรุปยังไงสรุปจ่ายแค่2 บาทจ่ายแค่2 บาทกับอีก75 สตางค์เงินไม่ถึง3 บาทแต่ซื้อของได้ขนาดนี้ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณ CPO แล้วก็เซเว่นนะคะที่จัดโปรโมชั่นแล้วก็กิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะให้เป็นการตอบแทนแล้วก็คืนกำไรให้ลูกค้าหวังว่าจะมีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาอีกเยอะๆนะคะสำหรับชมก็ฝากไว้เท่านี้อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปนะคะบ๊ายบาย